วัสดีครับสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหุ้นนะคะประจำวันอังคารที่31ตุลาคมพุทธศักราช2560วันนี้อยู่กับคุณสุนันท์ศรีจันทราและดิฉันนฤดีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับเมื่อวานนี้ประเดิมเปิดรับสัปดาห์ใหม่ค่ะก็ปรากฏว่าตลาดหุ้นมีความผันผวนนะแม้ว่าปิดตลาดนี่ดัชนีจะปรับตัวเพิ่มขึ้นก็กำลังจะไปแตะจุดสูงสุดเดิมที่ประมาณ 1,726 จุดแต่แหมเปิดมาก็ขึ้นแล้วก็ถูกเทขายเลยนะฮะแล้วก็กระชากกลับขึ้นไปแล้วก็สู้กันสู้ไปสู้มาปรากฏว่านักลงทุนสถาบันและนักลงทุนรายย่อยซึ่งเป็นผู้ซื้อรายใหญ่2กลุ่มเมื่อวานนี้เป็นฝ่ายชนะทำให้ดัชนีบวกขึ้นมา2 จุดกว่าแต่รายละเอียดนะฮะไปดูแล้วยังน่ากลัวต่างชาติขายเยอะนะ 3,185 ล้านแล้วก็พอร์ตโบรกเกอร์สมทบไปด้วย1,000 กว่าล้านก็เป็นการสู้กัน2 ต่อ 2นะสถาบันจับคู่กับฝรั่งแล้วก็รายย่อยกับพอร์ตโบรกเกอร์สู้กันนะก็ต้องดูกันต่อไปเพราะเมื่อวานนี้ข่าวดีเยอะนะข่าวดีก็เรื่องราคาน้ำมันแล้วก็มีพูดถึงเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็สถานการณ์ภายในประเทศเรื่องการเมืองก็ยังสงบหน่อยนะมาพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งเรื่องอะไรก็ว่ากันไปนะผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนทยอยประกาศออกมาก็ไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้ดีนักแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะดังนั้นไม่มีปัจจัยลบแต่ค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งเนี่ยมันทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายเงินออกไปนอกจากนั้นนะการที่ดัชนีเนี่ยใกล้ๆเป็นจุดสูงสุดเดิมในรอบนี้นะ 1,726 จุดเนี่ยมันจะมีแรงเหวี่ยงว่ามันจะผ่านพ้นไม่พ้นก็เลยเกิดการเทขายทำกำไรโดยเฉพาะต่างชาตินะซึ่งมีเหตุผลแล้วการขายรอบนี้เนี่ยเป็นการปักหลักขายของต่างชาติดังนั้นเนี่ยนะฮะรายย่อยที่แบบลงมาเป็นโอกาสซื้อไล่เข้าไปเนี่ยต้องระวังถ้ามีปัจจัยลบแทรกซ้อนเข้ามามันอาจจะเกิดความผันผวนได้นะก็นี่เรื่องราคาน้ำมันเมื่อวานนี้ก็ทำให้กลุ่มพลังงานเป็นตัวดึงด้วยนะเป็นตัวขยับตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ค่ะแต่ว่าดูตัวเลขต่างชาติขายแล้วเยอะๆแล้วเนี่ยไม่น่าสบายใจนะนั้นก็อย่าประมาทและนักวิเคราะห์เขาก็ประเมินกันว่าในช่วงอันใกล้ๆเนี่ยในระยะ1 สัปดาห์หรือ2 สัปดาห์ถัดไปเนี่ยต่างชาติก็ยังไม่มีแนวโน้มจะกลับเข้ามาด้วยถ้าดูจากทิศทางค่าเงินดอลลาร์แล้วขายอย่างนี้จะไปรีบกลับทำไมแล้วเขาขายมาแล้วก็จะมาไล่กลับมาซื้อสูงเหรอใช่ราคาแพงเขาก็ไม่เอาอยู่แล้วนะคะมันเหมือนรายย่อยเนี่ยขายถูกกว่านี้ตอนนี้มาซื้อแพงนะราคาแถวนี้เริ่มแพงไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรนะแต่ว่าดูจากปัจจัยดูจากสถานการณ์เนี่ยนะฮะมันมีเรียกว่าจุดที่ต้องไม่ประมาทต้องระวังกันเอาไว้นะคะเดี๋ยวท้ายเราค่อยมาดูกันตลาดทิศทางตลาดหุ้นวันนี้จะเป็นอย่างไรแต่ดูอาจจะไม่ค่อยสดใสนะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐก็ปรับตัวลดลงมาแล้วหลังจากทำนิวไฮต่อเนื่องกันมาเป็นเกือบเดือนได้นะคะแต่เมื่อคืนนี้ก็ร่วงลงมาเรียบร้อยละครับก็ปรับฐานหน่อยพักฐานหน่อยพักฐานกันนะคะข่าวอื่นมีอะไรไหมครับครับก็ไปดูตลาดหุ้นนิดนึงสำหรับตัวกรุ๊ปลิสต์นะคะเมื่อวานนี้ที่ตลท.เนี่ยขึ้นเครื่องหมาย NP แล้วก็ SP เอาไว้เนี่ยเช้าวันนี้คาดว่าน่าจะมีการปลดเครื่องหมาย SP นะคะแต่ว่าจะคงเครื่องหมาย NP เอาไว้จากกรณีที่ผู้สอบบัญชีไม่แสดงความเห็นต่องบการเงินปี 2559 และไม่ให้ข้อสรุปต่องบการเงินไตรมาสแรกและไตรมาส 2ของปี 2560 นะคะนอกจากนี้คุณสันติกิรนันท์นะคะรองผู้จัดการหัวหน้าสายงานผู้ออกหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยปี 2561 จะถือว่าเป็นปีที่ยากทั้งวงการตลาดทุนตั้งแต่ตลาดหลักทรัพย์สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์นักวิเคราะห์บริษัทจัดอันดับเครดิตเรตติ้งในเรื่องของการดูคุณภาพของบริษัทจดทะเบียนเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเนี่ยเกิดขึ้นมากมายอย่างกรณีของ Energy Earth ที่มีส่วนของทุนมากกว่า 26,000 ล้านบาทแต่ทางบริษัทก็มีเรื่องดำเนินการขอพิจารณาเข้าฟื้นฟูกิจการกับศาลล้มละลายกลางส่วนกรุ๊ปลิสต์นะคะก็ตั้งแต่ต้นปีก็มีเรื่องราวต่อเนื่องที่ตลาดหลักทรัพย์ต้องให้บริษัทนั้นเปิดเผยข้อมูลอย่างต่อเนื่องค่ะก็เลยทำให้ในส่วนของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพและปริมาณของบจ.ควบคู่กันไปส่วนหนึ่งก็คือการปรับเกณฑ์หรือวิธีการบางอย่างที่จะช่วยสกิดเตือนให้กับนักลงทุนที่จะได้รู้ข้อมูลแล้วก็ได้ระมัดระวังการลงทุนในบจ.ที่เริ่มเห็นข้อมูลหรือสิ่งที่คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางบริษัทเช่นเรื่องที่อยู่ระหว่างการรับฟังข้อเสนอการเสนอข้อมูลหรือว่า hearing กับคนในอุตสาหกรรมทั้งการจัดกลุ่มหรือการแขวนเครื่องหมายเพื่อสกิดเตือนผู้ลงทุนให้เริ่มสังเกตหุ้นที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นในส่วนของทุนที่มีการถดถอยหรือบจ.ที่มีการขึ้นเครื่องหมาย
SP เป็นระยะเวลานานที่กลต.ให้มีการแต่งตั้งผู้สอบบัญชีพิเศษก็จะเริ่มมีการให้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้นแล้วในส่วนของตลาดหลักทรัพย์ค่ะก็ดีให้ดีตื่นตัวหน่อยนะเพราะว่าความเสียหายที่ผ่านมาเนี่ยมันเยอะมากนะจากนี้นะฮะไม่ได้ส่งสัญญาณเตือนกันแล้วก็มองโลกในแง่ดีแล้วตลาดทรัพย์เนี่ยไม่พยายามที่จะปัจจัยลบไปกลัวเนี่ยนะคือมันน่าแปลกคือตลาดทรัพย์เนี่ยเป็นเจ้าของตลาดนะตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าของตลาดหุ้นแต่ไปเกรงใจบริษัทจดทะเบียนนะกลัวเดี๋ยวเขาจะว่าเอานะฮะอะไรไม่ดีก็ต้องส่งสัญญาณเตือนนักลงทุนนะไว้ก่อนไม่ใช่ว่ารับเข้ามาแล้วก็ดูแลไม่กล้าไปแตะต้องเขาเราเป็นเจ้าของกฎเกณฑ์ก็เป็นของกติกาเป็นผู้ควบคุมดูแลกำกับเนี่ยนะนั้นต้องให้ความสำคัญกับผู้ถือหุ้นซึ่งเป็นเจ้าภาพหนึ่งนะในตลาดหุ้นถ้าไม่มีเจ้าภาพรายนี้นะก็ไม่มีตลาดหุ้นเหมือนกันนั้นต้องดูแลและเป็นคนกลุ่มใหญ่ที่สุดนะต้องดูผลประโยชน์ของคนกลุ่มนี้อย่าไปคิดถึงโอ้บริษัทจดทะเบียนเดี๋ยวเราประชุมเจอหน้ากันบ่อยๆนะเกรงใจกันนะเดี๋ยวเขาจะต่อว่าโอ้ตอนนี้เนี่ยเขาปริมาณหุ้นเนี่ย600 กว่าบริษัทเนี่ยพอแล้วไม่ต้องไปเร่งร้อนคือถ้าไม่เข้มข้นจริงๆเนี่ยนะไม่มีคุณภาพจริงๆเนี่ยมีข้อสงสัยอย่ารับจะฟ้องที่ไหนก็ฟ้องเราเป็นเจ้าของกติกาใช่ไหมไม่ใช่โอ้รู้ตัวนี้เนี่ยเน่าๆก็แต่ก่อนเนี่ยไอ้ตัวหนึ่งเนี่ยเข้ามาปั่นแล้วลูกเข้ามาก็เอาเข้ารับอีกหลานเข้ามาก็รับอีกแล้วมาปั่นทั้ง3ตัวเลยจนเดี๋ยวนี้เนี่ยทนถูกกล่าวโทษถูกปรับไปนะฮะถึงได้หยุดพฤติกรรมนี่ทำท่าจะกลับมาใหม่คือคนมันเคยหาในตลาดหุ้นเนี่ยคนที่มันเคยหาเงินได้ง่ายๆมันก็จะหาเวียนมานะแล้วก็เอาเงินไปไม่อยากพูดถึงดารานะเอาไปจีบดาราบ้างทำเป็นเสียใหญ่แล้วเงินที่ได้มาจากการปล้นจากโกงผู้ถือหุ้นเนี่ยแล้วมันไม่ใช่มีกรณีเดียวมันมาหลายกรณีแล้วบางทีเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยคนเนี่ยเหมือนนักการเมืองเวลาเขารวยง่ายๆจากอนุมัติโครงการจากค่าหัวคิวค่าอะไรแล้วแต่เนี่ยมันก็เลยไม่อยากจะไปทำอาชีพอื่นไงเพราะอาชีพนี้เนี่ยมีทั้งอำนาจแล้วรวยด้วยแล้วมีเส้นสายรู้วิธีการในการทำมันก็เนี่ยมันเป็นแบบนี้เหมือนตลาดหลักทรัพย์นะฮะแล้วเวลามีตังค์นักการเมืองพอได้มาได้ทั้งเงินได้ทั้งอำนาจใช่ไหมแต่ว่าคนนักปั่นหุ้นเนี่ยบางทีมีตังค์แล้วอยากมีอำนาจเนี่ยทำไงก็เอาเงินที่โกงเนี่ยปล้นจากตลาดหุ้นปั่นไปเนี่ยนะหรือไซฟอนไปเนี่ยไปซื้อทั้งสื่อไปซื้อทั้งนักกฎหมายไปซื้อนักบัญชีเป็นแล้วคนที่เห็นแก่ประโยชน์เนี่ยรับใช้โดยที่ไม่รู้ว่าเงินนี้เป็นเงินสกปรกนะรู้ว่าเป็นเงินสกปรกแต่อยากได้อะก็ไปรับใช้เขามีทั้งสื่อมีทั้งนักกฎหมายมีทั้งนักบัญชีนะเต็มไปหมดแล้วสุดท้ายก็คนที่เริ่มต้นมาเนี่ยเอาทุจริตมาเนี่ยโกงมาเนี่ยจากตลาดหุ้นและเป็นใหญ่เป็นโตจะไปสร้างภาพที่ไหนก็ตามเนี่ยนะในวงการกีฬาในวงการอะไรแล้วแต่เนี่ยนะก็ไม่ใช่เป็นคนที่ดีเพราะคนที่ดีเขาไม่โกงตั้งแต่แรกพอยิ่งใหญ่ไปสังคมยิ่งคับสังคมเนี่ยนะยิ่งสร้างกลุ่มกวนก้อนแก๊งขึ้นมาแล้วก็ไปสร้างความเสียหายสังคมในวงกว้างขึ้นไปอีกนั้นตลาดทรัพย์ต้องทำงานหนักนะถ้าอย่างนี้สังคมให้สังคมสงบสุขนะต้องไม่ให้คนเนี่ยมาหาเงินจากตลาดหุ้นไปแล้วก็ไปสร้างเป็นโอ้โหไปไต่เต้าเป็นฐานะนะคนทั่วไปเนี่ยประชาชนทั่วไปไม่รู้คนนี้รู้สึกว่าคือไปมีฐานะเช่นมาในสมาคมกีฬาบ้างนะองค์กรอื่นๆบ้างคนนี้โหนกระแสก็คนนี้เขาก็ดีนะมาช่วยวงการกีฬาคนนี้ไปช่วยวงการสังคมแต่ไม่รู้เลยที่มาในเงินปล้นมาทั้งนั้นคือฟอกตัวไงใช้เงินในฟอกตัวก็ไม่แตกต่างกับนักการเมืองไม่ต้องไปชื่อใครนะก็รู้กันแต่ว่าในเรื่องนี้ตลาดหลักทรัพย์ก็รู้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากที่มีการปรับปรุงการทำงานปรับปรุงคุณภาพแล้วเนี่ยเวลาบริษัทที่จะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เขาก็จะมีการเน้นเรื่องของการทำความเข้าใจก็คือบริษัทต่างๆที่จะเข้ามาจดทะเบียนใหม่เนี่ยเขาจะเอาเรื่องของหลักธรรมาภิบาลหรือว่า CG เนี่ยเข้ามาเป็นตัวพิจารณาแล้วด้วยไม่ใช่ยกหางตัวเองนะไปคุยกับฝ่ายบริหารตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆในหลักสูตรวตท.เนี่ยทำไมไม่เชิญผมไปไม่ได้เสนอตัวนะคือยกตัวอย่างนะคุณไม่เอาใครมาก็ไม่รู้คุยเรื่องไอ้หลักการเรื่องอะไรคุณไม่เคยตอกย้ำเรื่องธรรมาภิบาลเลยผมเนี่ยรู้เรื่องไอ้การพฤติกรรมการโกงไม่ได้มาเชิญไม่ใช่พูดเสร็จแล้วมาเชิญนะไม่ได้ไปอยากไปเท่าไหร่หรอกแต่ว่าอยากจะช่วยสังคมว่าให้คนเขารู้ว่าเฮ้ยต้องสำนึกว่าเงินที่คุณได้มาเนี่ย
ไม่ว่าคุณจะเป็นนักปั่นหุ้นคุณนักไซฟอนเงินนะเงินที่คุณได้มาเนี่ยคุณได้มาความทุกข์ร้อนของคนอื่นแล้วคุณได้เนี่ยคุณได้มา 3,000 ล้านคุณได้มา 5,000 ล้านคุณได้มา10,000 ล้านเอาไปเลี้ยงสื่อไปสร้างเครือข่ายแล้วแต่นะแต่ว่าคนที่เขาเสียเนี่ยเขาเสียเป็นแสนคนเป็นหมื่นคนนะให้คุณนะแล้วบางครอบครัวล่มสลายนะคุณไปทำลายครอบครัวเขาแล้วไม่คิดถึงตัวเองไงว่าถ้าครอบครัวคุณโดนแบบนี้บ้างอ่ะโดนในแก๊ง18 มงกุฎมาต้มตุ๋นน่ะแล้วครอบครัวคุณล่มสลายเงินก้อนสุดท้ายของพ่อแม่คุณเนี่ยเงินบำเหน็จบำนาญเงินเก็บออมแล้วมาถูกหลอกลวงในตลาดหุ้นน่ะคือมันต้องคิดอย่างนี้ถ้าคนจะคิดอย่างนี้คิดถึงหัวอกคนอื่นเขานะคิดถึงครอบครัวคนอื่นเขาให้ความชั่วคิดที่จะทำความชั่วมันจะน้อยลงเข้าใจแล้วคนเลวบางทีเนี่ยให้พระพุทธเจ้ามาโปรดสัตว์มันก็ไม่รู้เราไม่สำนึกเราแต่ว่าเราก็ใครที่พอมีสำนึกเนี่ยก็ป้องกันกันหน่อยช่วยดูแลกันหน่อยพี่นายกำลังบอกว่าความว่าหลักธรรมาภิบาลเนี่ยบางทีเราก็ต้องไปตีความด้วยใช่ไหมคะไม่ถ้าธรรมาภิบาลเนี่ยก็พูดกันเยอะนะแต่ว่าไอ้คนที่ปฏิบัติจริงเนี่ยจะแม้แต่คนที่พูดนะรณรงค์เรื่องธรรมาภิบาลนะแต่ละตัวเองก็ไม่ได้ปฏิบัติจริงคือจะปฏิบัติต้องปฏิบัติเป็นตัวอย่างคนรอบข้างสมมติว่าคุณเป็นผู้นำองค์กรสูงสุดเลยนะไม่ว่าองค์กรอะไรก็ตามเลยนะแล้วคุณประกาศจะรณรงค์เรื่องธรรมาภิบาลคุณก็เป็นตัวอย่างในองค์กรคุณไม่ต้องไม่มีคนใกล้ชิดคุณต้องไม่มีคนรอบข้างคุณก็ไม่มีนี่นะผมจะพูดให้ฟังก็กำลังจะกลับไปทำเรื่องหุ้นนะกลับไปทำข่าวเรื่องหุ้นอาจจะมีสื่อเรื่องหุ้นอะไรเนี่ยนะเงื่อนไขที่จะรับลูกน้องเนี่ยนะลูกน้องเก่าๆเลยบางคนบอกเงื่อนไขอะไรรู้ป่ะซึ่งไม่มีองค์กรไหนเขาทำองค์กรสื่อไหมครับถ้าจะทำงานด้วยกันต้องไม่เล่นหุ้นต้องไม่รับหุ้นจองถ้าไม่งั้นไม่ผ่านมีองค์กรไหนมีแบบนี้บ้างไหมองค์กรสื่อถูกไหมมันก็หาคนยากแต่ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เนี่ยเราก็ยืนในโลกที่จะไปทำงานเพื่อส่วนรวมไม่ได้เพราะที่จะลงไปทำเรื่องหุ้นที่จริงๆจังๆนะไม่ใช่จัดรายการไม่ใช่เขียนคอลัมน์อย่างเดียวไปติดตามข่าวกลับไปเหมือนเป็นนักข่าวเนี่ยจะกลับไปทำแบบเพื่อสังคมนี้เพราะว่าในสังคมตลาดหุ้นเนี่ยสื่อที่บอกว่าสื่อเร็วๆที่ตบซับนะใครรายใหญ่เป็นพวกนักปั่นหุ้นนักไซฟอนเนี่ยนะเอาเงินฟาดหัวแล้วก็ไม่ตีเขาแล้วนะเผลอๆช่วยปกป้องเขาด้วยกต.ตลาดทรัพย์ก็ไปตรวจสอบไอ้สื่อพวกนี้ไปปกป้องเขาด้วยแล้วมันทำให้สังคมชี้นำผิดไงแทนที่ไปเตือนสติกันว่าต้องระวังตัวนู้นตัวนี้ระวังพฤติกรรมหุ้นนะไม่เป็นไรถ้าพวกเรานะฮะมันจะปั่นหุ้นยังมันจะโกงยังไงนะเนี่ยคำว่าพวกเราเนี่ยแหละค่ะก็ได้ตังค์เขาไงได้ผลประโยชน์ไงนี่ถึงอยากลงไปทำไงทั้งที่ไม่มีความจำเป็นแต่ว่าเราคิดว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยทำให้สังคมมันสงบสุขได้ดีแล้วก็พยายามรณรงค์กับผู้บริหารนั่นกลต.ห้างตลาดทรัพย์นะถ้าคุณกลัวสื่อเร็วๆคุณก็ไม่ได้ทำหน้าที่ที่คุณจะปกป้องประชาชนส่วนใหญ่ในการตรวจสอบแค่นั้นค่ะมาอีกข่าวหนึ่งที่ดูจะสวนทางกับข่าวเมื่อกี้ว่าจะมีการเข้าไปตรวจสอบมีการคัดเลือกใช้หลักธรรมาภิบาลแต่ว่าทางด้านของผู้บริหารอย่างคุณเกษรามันชุศรีนะคะกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาบอกว่าเขามีการตั้งเป้าหมายในการเพิ่มมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือว่า Market Cap ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปีละ 5.5 แสนล้านบาทจากปัจจุบันเนี่ยที่เรามี Market Cap อยู่ที่17 ล้านบาทนะคะจากการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์และจากการเพิ่มทุนของบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เพื่อผลักดันให้มูลค่าการซื้อขายให้เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่1แสนล้านบาทต่อวันจากปัจจุบันนี้ที่เฉลี่ยอยู่ที่ 47,000 ล้านบาทต่อวันค่ะโดยปีนี้เขาตั้ง Market Cap เอาไว้นะคะสำหรับตลาดหลักทรัพย์ 2.8 แสนล้านบาทแต่ว่าตอนนี้เกินแล้วมาอยู่ที่ 3.2 ถึง 3.5 แสนล้านบาทมากกว่าเป้าหมายและส่วนใหญ่ก็มาจาก Market Cap ของหุ้น IPO ที่เข้ามาแล้ว20บริษัทคิดเป็น Market Cap เนี่ยก็กว่า 2.5 แสนล้านบาทนะคะและหลังจากนี้ไปเนี่ยในช่วงปลายปีนี้คาดว่าจะมี IPO หุ้น IPO ที่เข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์อีกประมาณ15บริษัทและหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีบริษัทขนาดใหญ่ก็คือ Gulf Energy Development จำกัดนะคะซึ่งมีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดไม่ต่ำกว่า 50,000 ล้านบาทครับฟังดูสองข่าวแล้วมันดูสวนทางกันไหมคะเก่งเริ่มเก่งแล้วคืออันหนึ่งก็จะมาเน้นคุณภาพใช่ค่ะอีกอันก็ในเชิงปริมาณต้องคุยกันนะทั้งรองทั้งผู้จัดการนะหรือให้กลต.มาคุยด้วยจะเอายังไงกันแน่คือไอ้เป้าเนี่ยนะนี่มันหมายความว่า
เอาอยากให้มาระดมทุนมากๆไม่รู้เลยว่าที่เขาระดมทุนปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้พวกที่เพิ่มทุนแล้วไปซื้อทรัพย์สินไซฟอนเงินออกเท่าไหร่คุณจะไปคิดแต่ตัวเลขโอ้มีการระดมทุนนะคนเสียหายตายยับเยินกันเท่าไหร่นะต้องดูตรงนั้นด้วยหรือเขาอาจจะคิดว่าควบคู่กันไปได้ก็คัดเลือกแต่ก็เอาแบบมีคุณภาพเข้ามาแต่ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ600 กว่าบริษัทแล้วนะคุณภาพจริงหรือเปล่าไอ้ตัวเป้าเนี่ยมันจะไปกดดันว่ามาหย่อนนะไม่เป็นไรแล้วเอาให้เข้าเป้าเดี๋ยวไม่เข้าเป้าอาจจะเป็นตัวขั้นมันแยงยังไงนะแยงอยู่นะเราไปดูเดี๋ยวเราดูค่ะคงจะพักก่อนไหมพักก่อนดีกว่าค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูตัวเลขแล้วก็ดูตลาดหลักทรัพย์กันนะคะ